ตัวนะครับผมนี่ครับไม่ใหญ่มากเป็นปลาช่อนลำห้วยนะครับผมก็มาลองเหยื่อนานแล้วนะครับกบกระโดดนะครับผมตัวนี้กบกระโดด 4.5 เซนนะครับผมตัวนี้ชื่อสีทองครับผมตีน้ำตื้นๆเลยนะครับผมกบสับนี่ครับสีทองโอเคครับฝากผลงานด้วยนะครับผมกบโดด 4.5 เซนครับผมสุดยอดมากๆครับ